และการที่เขาละหมาดตะเราะวียะห์กับครอบครัวกับที่บ้านกับสามีเนี่ยนะครับเขาจะได้ภาพผลเหมือนกับว่าตักบีรพร้อมอิหม่ามแล้วจบพร้อมอิหม่ามที่มัสยิดที่ว่าและเหมือนละหมาดทั้งคืน สำหรับผู้ชายเนี่ยให้ไปละหมาดที่มัสยิด ฮะ สำหรับผู้ชายนะจะเอาความประเสริฐตรงนี้ต้องไปละหมาดที่มัสยิดสำหรับผู้หญิงแม้ว่าจะละหมาดคนเดียวที่บ้าน ผลบุญได้มากกว่าละหมาดที่มัสยิดนี่คือข้อสรุป จากไหนจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะนั้นผู้ชายให้ไปละหมาดที่มัสยิดนะดีที่สุด ผู้หญิงละหมาดที่บ้านดีที่สุด แต่ถ้าจะรวมตัวกันละหมาดที่บ้าน โดยมีอิหม่ามนำละหมาดนะครับอุลามะบางท่านก็บอกว่าตรงเนี้ยก็ได้ความประเสริฐเหมือนกับไปละหมาดที่มัสยิดเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่เห็นด้วยนะเพราะในหะดีษบอกว่ามาอัลอิมามไม่ถึงอิหม่ามประจำมัสยิดใครก็ตามแต่ตักบีรไปพร้อมกับอิหม่ามเริ่มต้นละหมาดพร้อมๆกับอิหม่ามแล้วก็สิ้นสุดการละหมาดพร้อมกับอิหม่ามในที่นี้ไม่ถึงอิหม่ามในมัสยิดไม่ใช่อิหม่ามใครก็ได้นะครับวัลลอฮุอะลัมครับครับผมทำแล้วครับส่วนคำถามเมื่อสักครู่ล่าสุดนะครับบอกว่าการที่ไปเอติกาที่มัสยิดเนี่ยอาจารย์แล้วเขาออกมามีธุระเขาออกมาจากมัสยิดแล้วกลับเข้าไปใหม่ ก็ให้ละหมาดตะฮียะตุลมัสยิดแหละเพราะสำนวนหะดีษบอกว่าอิดาดะคอละอะฮัดุกุมุลมัสยิดนะครับฟัลยัรกะรอกะอะตัยน์เมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเข้าไปในมัสยิดให้ทำการละหมาด2รอกะอะห์บางรายงานหะดีษบอกว่าฟะลายัจลิสฮัตตายุศอลลีรอกะอะตัยน์อย่าได้นั่งนะจนกว่าจะได้ละหมาด2รอกะอะห์เพราะนั้นเราออกมานอกมัสยิดแล้วเวลาจะเข้าไปใหม่ปั๊บก็ถือว่าหุกกลมเข้ามัสยิดไงข้อตัดสินคือเข้ามัสยิดนะครับก็ให้เราได้ละหมาดเรามีสิทธิ์ละหมาดเลยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดทำให้เยอะๆก็ไม่มีปัญหานะครับไม่ได้หมายความไม่มีเวลาไงออกมาทำธุระสัก5 นาทีหรือ10 นาทีแล้วก็กลับไปในมัสยิดอีกก็ถ้าเกิดว่าจะทำละหมาดตะฮียะตุลมัสยิดได้ก็ทำเป็นสุนัตใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วเราเห็นว่าเวลามันนิดน้อยแล้วเราจะไม่ละหมาดก็มีสิทธิ์เราก็ไม่ต้องละหมาดก็ได้เพราะไม่ใช่ฟัรดูแต่ว่าส่งเสริมให้ละหมาดดีกว่าการที่จะทิ้งนะครับครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับอีก